ถ้าบ่ายหรือวันในสัปดาห์เนี่ยมีการลงมา1,277หรือต่ำกว่ามันจะน่าจะเริ่มเซลล์สเต็งมากขึ้นทีนี้ถ้าถามว่าบ่ายดีล่ะจะทำไงในสายตาผมเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนี่ย12831288นะฮะผมจะใช้เซลล์สเต็งในตัวที่ติดอยู่หรือว่าเท่าขึ้นมาเท่าทุนเหมือนกันนะครับแนวที่จะสตาร์ทเนี่ยจะต้องหาว่ารายกลุ่มเนี่ยเกิดโพซิทีฟขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับยกเว้นกลุ่มแบงค์ที่คุมเครือ สรุปนะครับคุณเอกเนี่ยครับการที่ยังไม่ผ่านพันยังไม่เห็นดีกว่า1,290ถึง1,292ในครั้งใหม่นะไม่รวมที่เกิดเมื่อวานนะจะเป็นสัญญาณที่เป็นเนกาทีฟประมาณ55%ถึง60%ว่าระวังดัชนีค่อยๆอ่อนตัวลงนะครับโดยยิ่งถ้าเห็นนะครับ1,277หรือต่ำกว่าเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นเซลล์สเต็งตอนเด้งไว้ก่อนแล้วจากนั้นรออัปเดตครับส่วนตัวเลขที่ว่าจะลงไปเท่าไหร่เนี่ยให้เผื่อตัวเลขซัพพอร์ตนะครับ1,268ถึง1,270ซึ่งผมไม่ได้มองตรงนั้นเท่าไหร่นะเผื่อมันมีแค่เด้งย่อยแต่ว่าถ้า most swap low จริงๆอาจจะไปดูที่1,250กว่านะครับหรือ1,230บวกลบครับ